ถ้าจะแรงฉันก็ไม่เบาถ้าจะร้อนฉันก็พร้อมจะเผาถ้าจะวัดหรือเราคงจะสูสีก็ใครจะไปคิดว่าแค่กินเหล้าจะตายได้อะคุณแน่ใจใช่ไหมว่าคุณไม่ได้เล่นยาเสพติดมันก็ดูรักกันดีนะคะ คุณไม่เสียใจเลยครับตอนนั้นผมคงช็อกอยู่มั้งแต่พอตื่นมาปุยฝ้ายก็เป็นแบบนั้นไปแล้วครับไม่ว่ามึงจะพูดอะไรมึงห้ามโกหกเด็ดขาดแก๊งอเวนเจอร์ใช่ไหมครับมีชิมอนมีน้องป่านมีน้องเอิญมีน้องโอมอ่างเปาแล้วก็มีจูนแล้วก็น้องอาชีแล้วก็พร้อมน้องพร้อมคือตัวละครทุกตัวในเรื่องนี้คือสำคัญมากๆในการดำเนินเรื่องมันเหมือนแบบเล่นเกมเศรษฐีอะพี่เดินไปเรื่อยๆทีละขั้นแบบเปิดทีละห้องเป็นแก๊งที่มีแต่ความวุ่นวายผมว่านะฮะเจอกันทีไรคือแบบวุ่นวายมากแก๊งนี้คือต้องมีคือเรื่องคอขาดบาดตายนะแก๊งอเวนเจอร์เนี่ยแบบมีกิมมิคให้เห็นทุกครั้งที่ได้เจอกันถ้าน้องผมมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีจริงผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายเองรับบทเป็นเจครับผมเป็นน้องชายของพี่เจดนะครับที่เป็นตำรวจคาแรคเตอร์เจเป็นคนที่ถ้าจะให้พูดก็คือเด็กวัยรุ่นทั่วไปนี่แหละที่ยังมีความเด็กอยู่ยังไม่เข้าใจอะไรหลายอย่างแล้วก็มีความติดเพื่อนมากๆนะครับผมคือเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีคนโดนฆาตกรรมซึ่งอยู่ในกลุ่มของเราซึ่งน้องชายของเจดเองเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุซึ่งปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันคือเพื่อนกันแล้วก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยเพราะว่าปุยฝ้ายก็ตายอย่างปริศนาเหมือนกันในมุมพี่ชายนะในมุมผู้ชายที่มองน้องชายจะรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่แบบทำอะไรไม่ค่อยเป็นทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งพี่ชายอยู่ตลอดเวลาแล้วนอกจากจะไม่เก่งแล้วก็ไม่เชื่อฟังพี่ชายอีกทำให้พี่ชายเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลาเป็นตัวละครที่กวนๆครับผมก็ดูแล้วเป็นตัวละครที่รักเพื่อนเจดูเป็นคนมีความห้าวๆนะผมรู้สึกว่าเจเป็นคนแบบลุยๆแบบถ้ามีปัญหาอะไรเขาเป็นคนที่พุ่งไปคนแรกใช่แล้วก็สำหรับเราเขาไม่ค่อยคิดอะไรมากนะเป็นแก๊งเพื่อนที่แบบปล่อยใจเล่นไปเรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนที่ใช้สมองอยู่ตลอดเวลามีความคิดมีความแบบอยากช่วยเพื่อนในแก๊งก็คือจะมีเจนี่แหละที่ดูเป็นคนที่แบบคอยซัพพอร์ตเพื่อนรักเพื่อนค่ะเจเนี่ยมีความเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งเพราะว่าต้นกล้ามีกล้าที่จะปรึกษากล้าที่จะพูดได้ครับรู้สึกว่าต้นกล้าเนี่ยค่อนข้างสนิทกับเจค่อนข้างระดับหนึ่งครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่ทำงานกับน้องโอมรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่โตมากพอสมควรวิธีการพูดวิธีการวางตัวในทั้งกองถ่ายทั้งการแสดงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าน้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากเขาคิดอะไรเราไม่สามารถอ่านได้เลยซึ่งมันเข้าทางเราไหมมันก็เข้าทางเราที่ว่าเราต้องเล่นแบบว่าไม่เข้าใจน้องชายเราไม่รู้ว่าน้องชายต้องการอะไรกันแน่ซึ่งโอมให้ไวบ์นั้นผมมากๆมันค่อนข้างโอเคกันเรื่องของการแสดง3 หรอกแค่พยานเดียวจุ๊บเอาเถอะเลยรับบทเป็นปุยฝ้ายค่ะจริงๆก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ใช้ชีวิตมาแบบรายล้อมด้วยความรักละกันทั้งจากครอบครัวจากเพื่อนๆก็เป็นคนดีในกลุ่มค่ะเป็นสาวหวานสาวเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนที่นิสัยดีในกลุ่มค่ะใช่ป่านจะดูเป็นคนที่เหมือนเป็นภาพลักษณ์ของกลุ่มเลยใช่ปุยฝ้ายเป็นคนล่าเริงนะคะแล้วก็เป็นแฟนกับแชมป์ไงที่อยู่ในกลุ่มด้วยปุยฝ้ายเป็นแฟนเรามาตั้งแต่ตอนเราเป็นนักศึกษาเลยครับผมก็คบกันมาตั้งนานมากๆแล้วก็รักกันต้นกล้าก็จะอาจจะไม่ค่อยได้สูงสิงกับปุยฝ้ายมากแต่ว่าปุยฝ้ายก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็เงียบๆสำหรับคนในกลุ่มปุยฝ้ายก็เป็นคนที่เรียบร้อยพูดน้อยน่ารักเป็นคนที่เก็บเงียบรู้สึกอะไรไม่พูดออกมาแล้วก็เป็นคนมีชั้นเชิงเยอะมากๆก็ปุยฝ้ายจริงๆก็เป็นตัวต้นเรื่องโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าเหตุทั้งหมดเกิดจากการที่เหมือนเป็นกลุ่มวัยรุ่นมาปาร์ตี้กันแล้วอยู่ๆกลายเป็นว่าพอทุกคนตื่นขึ้นมาอีกทีปุยฝ้ายเสียชีวิตไปแล้ว
ทีนี้ความวุ่นวายมันเลยเกิดค่ะเพราะว่าทุกคนก็โยนกันไปโยนกันมาเพราะว่าแน่นอนว่าการที่มี1คนเสียชีวิตเนี่ยต้องมีฆาตกรอย่างน้อย1คนอยู่ในนั้นหรือเปล่าจากการชันสูตรไม่แน่ใจว่าในเรื่องเล่ามากน้อยแค่ไหนคือมันไม่ใช่การเสียชีวิตเพราะแบบว่าเหมือนไหลตายหรืออะไรอย่างนี้ตามสภาวะธรรมชาติปกติเพราะฉะนั้นมันต้องมีผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำที่เป็นปุยฝ้ายแน่นอน ครับผมเรื่องนี้นะครับรับบทเป็นแชมป์ครับคาแรคเตอร์แชมป์นะผมอันดับแรกนะครับแชมป์เป็นลูกของนักการเมืองครับผมซึ่งก็แน่นอนแล้ว1มีอิทธิพลแล้วก็มีแบ็คที่ดีนะครับผมแล้วก็ด้วยนิสัยส่วนตัวแล้วของแชมป์นะครับแชมป์จะเป็นคนที่เจ้าชู้นะครับผมแล้วก็เห็นแก่ตัวนะฮะแล้วก็เป็นคนที่คิดแล้วก็ทำไปเลยไม่ค่อยคิดอะไรเยอะแยะครับในตัวแชมป์ แชมป์ก็เป็นเด็กบ้านรวยคนหนึ่งเป็นคนมีเพื่อนเยอะเพราะว่าแบบที่แบบแฮปมันนี่ไงแชมป์ก็จะเป็นฟิลหัวโจกที่เป็นตัวพ่อประจำกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยมีแฟนอยู่ในกลุ่มด้วยแล้วก็เป็นคนแบบมีความเพย์บอยอยู่ในตัวสูงมากใครพูดอะไรก็ต้องฟังเพราะว่าด้วยความเป็นคนที่มีอิทธิพลในกลุ่มไม่ว่าจะแบบหน้าตาดีเป็นคนเสียงดังเป็นคนที่บ้านมีฐานะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าก็จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการพาทุกคนไปเที่ยวได้พาทุกคนแหกกฎได้แล้วก็อยู่เหนือทุกคนได้คาแรคเตอร์ของแชมป์ในมุมมองของปุยฝ้ายแล้วกันค่ะก็เป็นผู้ชายที่เทคแคร์ใส่ใจสปอร์ตอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวปุยฝ้ายกับแชมป์เขาคบกันมาระยะหนึ่งเนาะก็คือแชมป์ก็จะคอยเทคแคร์ตลอดขับรถไปส่งแถมยังอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันเขาก็จะคอยเทคแคร์เราตลอดเวลาพี่แชมป์เขามีความขรึมอ่ะเขาจะมีมาดเวลาเข้าซีนด้วยกันแชมป์เขาจะแบบคนอื่นก็กำลังชนแก้วเต้นกันแชมป์เขาจะนั่งกอดอกใส่แว่นดำอยู่ในห้องปิดจะใส่แว่นดำมีอะไรคุยอะไรผมด้วยนะไม่นั่งลง การเล่นเป็นแชมป์ก็ถือว่ายากในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ากับการที่แบบเราไม่เคยได้รับบทการเป็นลูกสสหรือว่าลูกนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการไปทำการบ้านว่านักการเมืองเขาวางตัวกันยังไงวิธีการพูดวิธีการมองวิธีการออกท่าทางก็เป็นการค้นคว้าที่สนุกดีแบบอีกระดับหนึ่งเหมือนกันเชอรินก็จะเป็นหนึ่งในแก๊งเพื่อนมหาลัยที่เกิดเรื่องในเรื่องนี้ใช่คาแรคเตอร์ก็จะเป็นคนใสๆไม่ได้คิดร้ายกับใครอะไรอย่างนี้จริงๆเรามีกัน3คนเนาะ3สาวเราก็จะสนิทกับเพื่อนทั้ง2คนแหละสาวๆแก๊งเรามีอะไรก็จะเม้ามอยแบ่งปันกันหวังดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชอรินก็เป็นเพื่อนที่สนิทมากที่สุดคนหนึ่งของปุยฝ้ายด้วยความที่ผู้หญิงในแก๊งนี้มีค่อนข้างน้อยเรามีกันแค่3คนแน่นอนว่าบางอย่างมันเป็นเรื่องที่เราเล่าให้ฟังได้เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นแล้วเชอรินก็จะเป็นหญิงแบบหญิงแกร่งเป็นผู้หญิงที่เป็นปากเป็นเสียงแทนปุยฝ้ายได้ในหลายๆเรื่องค่ะเชอรีนในเรื่องก็จะดูมีความเป็นสาวที่สาวกว่าหนูสาวหวานที่แซ่บเชอรีนน่าจะเป็นสายเก็บข้อมูลสายฟังคือชีจะไม่ค่อยบอกเวกโวยวายหรือจะไม่ค่อยแบบนินทาอะไรใครมากแต่ชีจะเป็นแบบอย่างนี้อะไรจริงๆจูคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันเล่นกับความรู้สึกเราเยอะมากเลยปกติเราเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยถ้ามีฉากดราม่ามันก็โอเคแค่ร้องไห้ออกมาแต่ว่าอันเนี้ยคือมันเครียดมวลรวมของเรื่องมันเครียดทั้งเรื่องเลยมันทำให้จูนแบบเหมือนต้องมีสมาธิกับตัวเองตลอดแบบมีสมาธิเยอะมากแล้วก็จริงๆในกองก็เล่นกันเยอะนะแต่ว่าเราต้องแบบคอยดึงสติกลับมาเพราะว่าบางซีนที่มันหนักมากๆจริงๆคือมันเล่นจนเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะแรงฉันก็ไม่เบาถ้าจะร้อนฉันก็พร้อมจะเผาถ้าจะวัดเรื่องเราคงจะสูสี